ยุคใหม่กระซังนะครับกระซังยุคใหม่ไว้ที่นั้นจงโชคดี3 2 1ตาทิศทางการเดินทางดีมากๆไปทางเดียวกันกับแอดเจอร์ดาเมื่อวานนี้การลงการไหลโน้มมาเป็นสมัยเป็นกันไป